ครับผมการดูคลิปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดคำถามความไม่แน่ใจนะครับความสงสัยอยู่นะครับในคลิปถัดไปเนี่ยรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะเลยแหละเยอะมากพอสมควรถ้าเกิดเวลาเราดูคลิปแล้วเนี่ยผมอยากให้เราตั้งคำถามไว้เลยนะครับเวลาเรียนออนไลน์กันเนี่ยเราจะได้ตอบกันให้ชัดเจนบางทีมีคำถามคล้ายๆกันนะครับจะได้เข้าใจไปด้วยกันทีเดียวรายละเอียดเขาเยอะจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามย่อคลิปให้สั้นลงนะครับแต่ว่ารายละเอียดในการทำงานขั้นตอนการถ่ายแสงเนี่ยเยอะมากจริงนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีคำถามสงสัยอะไรจดไว้เลยนะครับแล้วค่อยมาคุยกันครับผมครับสวัสดีครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้การทำฟิล์มของบล็อกสกรีนในชนิดต่างๆแล้วต่อไปเราจะเข้าสู่การถ่ายบล็อกสกรีนนะครับก็โดยปกติการถ่ายบล็อกสกรีนมีระบบบล็อกเอาท์ซึ่งทำได้เองแล้วกับระบบฟิล์มอิมเมอร์ชันหรือฟิล์มเขียวซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ระบบการถ่ายแสงแต่ในการใช้ระบบการถ่ายแสงหรือการเอ็กโพเซอร์นี้เราจะต้องทำในสตูดิโอที่มีการควบคุมแสงในระบบการถ่ายบล็อกสกรีนโดยปกติจะใช้ในสตูดิโอที่มีเรื่องของเคมีมีเรื่องของการคุมแสงคือห้องมืดนั่นเองเหมือนระบบโฟโต้นะครับห้องถ่ายภาพเพราะว่ามีการใช้อุปกรณ์ทางเคมีเช่นกราฟอัดน้ำยาไวแสงเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในห้องที่ควบคุมแสงเป็นแสงสีเหลืองสีแดงเพื่อไม่ให้มีปฏิกิริยาต่อเคมีนะครับแต่วันนี้เราจะลองมาถ่ายบล็อกในสตูดิโอเปิดนิดนึงจะเป็นการถ่ายด้วยแสงอาทิตย์นะครับมีเข้ามาได้เพราะว่าจะมีผลต่อน้ำยาไวแสงแล้วก็กราฟอัดนะครับเพราะฉะนั้นสตูดิโอที่ใช้ทำงานสกรีนส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าห้องมืดแต่ในที่นี้ในสถานการณ์ที่เราทำเองที่บ้านก็ได้เราคงต้องใช้เป็นแสงไฟในบ้านเราสามารถทำได้ลดให้เหลือน้อยที่สุดแต่แสงไฟหลอดไฟ LED ลดให้เหลือน้อยที่สุดเราพอมองเห็นพื้นที่ทำงานได้หรือจะทำให้เป็นหลอดสีแดงหรือสีเหลืองก็ได้ทำงานตรงนี้แสงระดับแสงนี้ควบคุมแสงได้อยู่เพราะว่าแหล่งแสงที่เราจะมาถ่ายบล็อกสกรีนเนี่ยจะแรงกว่าจะมีอุณหภูมิแสงที่แรงกว่านะครับสิ่งที่เตรียมไว้นั้นก็คือบล็อกสกรีนนะครับบล็อกสกรีนโฟมอัดหลังบล็อกสกรีนนะครับอัดหลังบล็อกสกรีนสิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือฟิล์มที่เราจะนำมาเป็นฟิล์มต้นแบบสำหรับทำสกรีนขอย้ำว่าฟิล์มตรงนี้เราต้องเช็คเรียบร้อยแล้วครับว่าเขามีความดำทึบสามารถบล็อกแสงได้นะครับนี่อุปกรณ์ที่ต้องใช้พลาสติกหรือกระจกนะครับอันนี้ผมใช้แผ่นพลาสติกพลาสติกแล้วก็ใช้กระจกที่มีน้ำหนักทับเพื่อให้บล็อกแบบฟิล์มมีความแนบกันสนิทนะครับเดี๋ยวเราจะมาปาดกับอัดกับน้ำยาไวแสงกันนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมคือบล็อกสกรีนที่สะอาดแล้วล้างแล้วอันนี้เป็นบล็อกสกรีนใหม่นะครับถ้าใครซื้อบล็อกสกรีนใหม่มาควรจะล้างด้วยแฟบหรือน้ำยาล้างไขผ้าก่อนเพราะเนื่องจากบล็อกใหม่จะมีการเคลือบไขมาป้องกันความสกปรกและฝุ่นถ้าเราไม่ล้างอาจจะถ่ายบล็อกไม่ติดได้ทีนี้จำเป็นอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกาวอัดสกรีนกาวสกรีนมีหลายสีนะครับมีตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นสีฟ้ากาวสกรีนสีฟ้ากับน้ำยาไวแสงสองอย่างนี้เมื่อทำปฏิกิริยากันแล้วต้องอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมแสงห้องที่มืดเป็นแสงสีแดงแสงสีเหลืองเมื่อเราเทกาวลงหลังปาดแล้วให้รอสักครู่รอจนมีฟองอากาศลอยขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้ฟองอากาศจะลอยขึ้นมาทิ้งไว้สัก10 นาทีวิธีปาดกาวนะครับปาดจากด้านในปาดจากด้านหน้าก่อนให้เอารางปาดจดชิดผ้าสกรีนเอาไว้ไม่เกินขึ้นไปบนขอบให้อยู่ในแอเรียของผ้าสกรีนเท่านั้นแล้วก็ยกให้เนื้อกาวติดกับผิวผ้าไม่ต้องกดแรงนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยๆดึงกาวขึ้นมาก่อนจะถึงยกเก็บกาวตักเก็บ
สำหรับผู้ที่ไม่มีรางปาดก็สามารถใช้แผ่นพลาสติก ที่มีความหนาความแข็งช่วยงานได้ตัวอย่างเช่นแผ่นพลาสติกที่มีความหนาความแข็งนะครับค่อยๆลาดกาวขึ้นมาให้มีความเรียบก็จะใช้งานได้เหมือนกันกาวส่วนเกินที่เปื้อนมาเราเช็ดให้เรียบร้อยไม่ให้มีส่วนกาวที่หนาๆติดออกมานะครับทั้งข้างในข้างนอกพื้นที่เราใช้งานอยู่ด้านในนี้เท่านั้นก็บล็อกเกอร์กรีนแห้งดีแล้วนะครับแห้งดีไม่มีคราบเหนียวตามขอบแห้งดีแล้วสิ่งต่อไปคือเราใช้โฟมอัดที่มีความหนาหน่อยและห่อด้วยพลาสติกหรือกระดาษดำก็ได้นะครับลองพื้นหลังบล็อกพื้นหลังคือด้านในที่มีขอบอัดลงไปกดเข้าไว้ครับทีนี้โฟมด้านหลังจะเป็นตัวรองอัดให้แผ่นสกรีนมีความเรียบแล้วเราจึงวางต้นแบบไปต้นแบบในที่นี้เราจะวางด้านเสมือนจริงคือด้านที่เราดรออิ่งลงไปบนหน้าบล็อกให้อยู่ในเซกชันที่กลางของบล็อกต่อไปจะใช้แผ่นกระจกหรือแผ่นพลาสติกก็ได้ครับอัดกดให้เขาเรียบให้เขามีแรงอัดกดให้เรียบอยู่ข้างล่างเพื่อแบบฟิล์มบล็อกจะได้แนบสนิทกันเวลาแสงส่องผ่านมาจะได้ลงไปตรงๆไม่มีมุมเฉียงอันนี้ผมเพิ่มเติมด้วยหรือจะใช้ตัวนี้กระดาษหนีบล็อกกับบล็อกไว้ก็ได้เพื่อให้เขามีความแน่นแข็งแรงขึ้นตรงนี้ผมขอเสริมเป็นแผ่นกระจกที่มีความหนามีน้ำหนักนิดนึงเพื่อที่แบบฟิล์มบล็อกจะถูกอัดเรียบในระบบสตูดิโอจะมีระบบของตู้แวคคัมที่เป็นลมดูดสุญญากาศจะดูดอากาศออกจนหมดจนแบบฟิล์มบล็อกแนบสนิทแต่ในที่นี้เราใช้วิธีการกึ่งแมนนวลนะครับเสร็จแล้วถ้าเราเอาไปออกแดดไปเลยเนี่ยเราก็จะคำนวณแสงอาทิตย์ไม่ได้ว่ามีต้องกำหนดควบคุมเวลาขนาดไหนหรือจะเป็นการใช้แผ่นชาร์จการเทียบแสงสำหรับถ่ายตู้ก็ได้นะครับในที่นี้แสงเราวัดแสงไว้แล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดเวลาสิ่งที่สำคัญคือก่อนนำไปออกแสงแดดเราควรจะคลุมผ้าไว้เพื่อไม่ให้แสงมีผลต่อเขาในเบื้องต้นคลุมด้วยผ้าดำครับโอเคเดี๋ยวเราพร้อมเอาไปถ่ายแอดกันเป็นตัววัดมิเตอร์แสงที่สามารถลงแอปได้ในโทรศัพท์ได้เป็นตัวเดี๋ยวเราไว้ตรวจสอบกันได้ว่าคุณภาพแสงเพียงพออย่างไรตอนนี้ค่ารับอยู่ที่ประมาณ 3,000 ครับ
ก็เราตั้งไว้ที่ประมาณ2 นาทีแก๊ปนี้ขยับได้แต่ให้ตามเวลาเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะตั้งเวลาพอเปิดขั้นตอนนี้ให้มันขยับเลื่อนๆนะครับให้แสงแดดลงไปตรงๆเราก็จะไปล้างน้ำกันจะไปล้างเพื่อรีมูฟยางออกแล้วเราจะได้สกรีนถ่ายแดดแล้วพร้อมเมื่อเราล้างแล้วก็ล้างน้ำแล้วเต่าแห้งแล้วฉีดเกาอัดส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วเราก็เช็คกับแบบลายเราก็จะได้บล็อกสกรีนด้วยวิธีการถ่ายจากแสงแดดนะครับโดยไม่ต้องใช้สตูดิโอให้เช็คให้ดูดีๆว่าส่วนตรงพื้นขาวที่เป็นตะแกรงใหม่นั้นจะต้องไม่มีกาวอัดหรือค้างอยู่ถึงจะเป็นพื้นที่สร้างแบบลายได้นะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่กระบวนการพิมพ์ต่อไปน้องโซโดรี่มากครับพอดีเรื่องการทำบล็อกหนูดูแล้วแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมอะเรื่องการทำบล็อกค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราทำให้ลิงก์มันกระชับเข้าสั้นง่ายพอเข้าใจเช่นกันเดี๋ยวนักศึกษาที่ยังสงสัยอยู่เดี๋ยวให้ทิ้งคำถามไว้ในฟอร์มนะครับเดี๋ยวจะตอบให้ทุกคนแล้วก็จะมีสอนรูปแบบออนไลน์อีกทีเพื่อถามตอบกันตรงๆทุกประเด็นได้ครับผม